ตอนนี้ครับพระเอกวิก3กำลังจะลงไปดู น้ำตกแสงจันทร์หรือน้ำแตกในรูโอ้น้ำตกลงรู โอ้โหสวยงามงามหลายงามหลายงามหลายบ่ไรงามหลายบ่งามนี่น้องคำนี่ก็ดีแมนไปถ่ายรูปหมู่ได้เฮานี่ไม่ก็ยังมีขาเกี่ยวปีนี่คุย่าขาเซฟี่ใส่เอามาถ่ายรูปร่วมกันได้ไหมว้าวสวยงามครับสวยงามดารานางเอกหญิงกับ พระเอกนะครับจากวิก3 กำลังลงมาดูป้า